ยูโรไฟเตอร์ครับจากคุณเฟรเดียนนะครับคุณพ่อไปไหนเนี่ยมาให้ข้อมูลรายละเอียดเป็นภาษาต่างประเทศหน่อย Everybody responsible. โอ้โหฟังเสียงกันแบบเต็ม สังเกตเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ยุ่งยากพอบอกปุ๊บขึ้นได้ปั๊บเลยเติมน้ำมันเติมลมปุ๊บขึ้นเลยไม่เหมือนสมัยก่อนเราจะจุดเครื่องมันทีนานมากเป็นปีกสามเหลี่ยมนะแล้วก็มีตัวบังคับอยู่ข้างหน้านะครับตัวแทนระดับ Right, we have Mr. Fabian flying the Eurofighter. This is in the 18-kilogram thrust bracket. It uses 4.2 litres of kerosene per flight. It's man-made by G-Force. The length is 2.4 metres, the span is 1.6. Retracts and brakes. No smoke on this one. You'll notice on the front there's a set of fins